ครับด้วยความขอบพระคุณครับแก้ไขครับเป็นโฮเทลสลาทีจูเลียตวิกตาแตงโก้ครับอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับสวัสดีเพื่อนสมาชิกที่รอร่วมทดสอบสัญญาณด้วยนะครับโฮเทลสลาทีจูเลียตวิกตาแตงโก้ครับอำเภอเมืองบุรีรัมย์ร่วมทดสอบสัญญาณในค่ำคืนนี้ครับรับสัญญาณเสียงจากนครพนมถึงบุรีรัมย์ได้ QK5 ครับชัดเจนแล้วภารกิจด้วยความราบรื่นเรียบร้อยนะครับคิวยูครับ73ครับขอบคุณครับครับผมก็ขออภัยท่านด้วยครับท่านโฮเทลเทอร์ครีจูเลียตปีเตอร์เทงโก้จากผลงานด้วยความขอบคุณที่เก็บเริ่มการทดสอบสัญญาณประจำวันและเตรียมรอมวลสื่อสารจากสถานีเอฟรีเนี่ยคอนเฟอเรนซ์จังหวัดนครพนมในค่ำคืนนี้จะมาในสถานะลิงก์ของไอโคดูไฟเอ็กโคเซล่าครับผมขออภัยด้วยครับผม ในกระโดดร่มยานจากบุรีรัมย์ถึงเทศบาลเมืองจังหวัดนครพนมในกระโดดรับฟังได้คิวเคดับ5ครับกระโดดกระเจิงแจ่มใสข้อความไม่ได้ตกไม่ขาดหายโดยขอภารกิจคือเรือของท่านโฮเทลเจ้าฟรีจูเลียตวิเตอร์เทงโก้ในค่ำคืนนี้เป็นไปด้วยความราบรื่นครับยู73เรียนเจเอฟโฆษณาเจราจูเอ็กโคเขาพนมกระบี่ในเช้า